สวยแพงแกรม ที่ผ่านมาผลงานเราว่ายากแล้วพอมาเจอเรื่องนี้รับบทเป็นมารีหญิงสาวผู้มีความลึกลับมีเสน่ห์แล้วก็น่าค้นหาเรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะซับซ้อนมากๆมันเกิดเรื่องราวสตอรี่เกิดขึ้นในเรื่องนี้จะวิ่งไปหาแมวตรงกลางสายฝนปะ เรื่องราวของมารีก็คือจะเป็นหญิงสาวที่จะถูกเขาเรียกว่าถูกเก็บความเจ็บปวดตั้งแต่สตอรี่ในครอบครัวจนเริ่มโตขึ้นเขาจะเริ่มมีเหมือนภูมิคุ้มกันในตัวเองที่ค่อนข้างสูงมากในการที่จะเจอกับโลกภายนอกอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้ความที่ภูมิคุ้มกันนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะมีความกดตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันมันเลยทำให้กลายเป็นผู้หญิงที่นิ่งพอมาเจอปลานเขาก็จะมีความอ่อนโยนขึ้นมีความเป็นเด็กขึ้นมีความรักเริ่มมีมุมที่มันสดใสขึ้น อยากสวมแมวตอนแรกก็แอบกลัวว่าแบบเฮ้ยเราไม่เคยทำงานร่วมกับ Beyond Cloud เลยนี่คือครั้งแรกแต่ว่าพอมาถึงเวลามาทำงานจริงๆก็คือทุกอย่างมันดีมากโฟลว์แล้วก็ดีกว่าที่คิดแล้วก็การทำงานไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกคนน่ารักมากๆเลยทำให้การทำงานของเรื่องนี้คือดีมากอะมีแต่ความทรงจำดีๆแล้วก็รู้สึกสนุกก็ไม่อยากให้จบเลยด้วยซ้ำเลยมาลีโอ้โหไม่เก็บไว้ต่อเรื่องนี้ก็คือต้องบอกว่ามันไกลตัวพี่ฟ้าอยู่เหมือนกันที่จะต้องเล่นเป็นผีอ่ะอย่างเวลาเราต้องเล่นอะไรที่เป็นคนเราจะพอนึกภาพได้ว่าถ้าคนเจอสิ่งแบบเนี้ยแล้วเขาจะต้องตีกลับยังไงเขาจะต้องพูดแบบนี้แต่พอมันนึกภาพว่ามันเป็นผีอ่ะเราไม่รู้ว่าแบบนี่ผีอ่ะมันจะต้องรู้สึกยังไงมันเลยต้องเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ imagine ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆส่งออกไปให้คนดูรู้สึกได้ว่าเหมือนแบบเรารู้สึกอะไรเราคิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความดาร์กในเรื่องนี้จริงๆแล้วว่าแบบเราเคยเจอโหดมาแล้วเรื่องนี้ก็มีความโหดในรูปแบบใหม่ที่มันไม่ซ้ำเก่าอะไรติดปะจริงๆกว่าจะได้คาแรคเตอร์ของตัวมารีมีการพูดคุยกับทางทีมงานกันก่อนจริงๆไปถึงขั้นที่แบบไม่เข้ามาตกตึกมันจะต้องยังไงคอมันจะต้องเป็นอย่างนี้ตัวมันจะต้องเป็นอย่างนี้ตอนพอเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยพอมันเป็นแบบนั้นอาจจะได้เห็นกันมาเยอะแล้วอะรู้สึกว่าไอ้ความน่ากลัวจริงๆมันอาจจะไม่ได้อยู่ในเรื่องของการแบบพลิกแพลงร่างกายแบบนี้แต่ว่าเราพยายามดีไซน์ออกมาให้ผ่านค่ะแววตาคำพูดแล้วก็น้ำเสียงส่วนเรื่องไอ้การแต่งเมคอัพเราว่ามันน่ากลัวอยู่แล้วเพราะขนาดแค่เดินออกมาทีมงานก็แทบจะแบบไม่ค่อยอยากจะอยู่ด้วยอะไม่ค่อยอยากจะเจอไม่ค่อยอยากเอาสวมมันลงตัวที่สุดละแต่ในความสนุกมีความเหนื่อยด้วยเพราะว่ามันก็จะต้องมีเมคอัพเสื้อผ้าหน้าผมที่มันค่อนข้างที่จะใช้เวลาแต่ว่าพอมันเป็นผีเต็มตัวแล้วอะมันก็สนุกเวลาที่แบบเฮ้ยได้หลอกคนได้เล่นกับคนอะไรเงี้ยแล้วเห็นความกลัวของคนในซีนก็ทำให้เราสนุกปันใจค่ะเพราะว่าซีนวันสุดท้ายมันก็เหมือนแบบโซโล่การเป็นผีมาลีค่อนข้างที่จะใช้พลังงานเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าเพื่อฉากที่มันสมบูรณ์แบบแล้วทุกคนก็เล่นออกมาดีมากๆวันนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยที่คุ้มค่าค่ะฝากตัวละครของพี่ฟ้าไว้ด้วยนะคะรับบทเป็นมาลีรวมถึงตัวละครอื่นๆในเรื่องนี้ของนักแสดงนำนักแสดงสมทบทุกท่านด้วยเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆและเชื่อว่าคุณไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนไม่เคยดูที่ไหนมาก่อนและคาดเดาอะไรไม่ได้ด้วยกับเรื่องนี้แต่ในความคาดเดาไม่ได้นี้เขามองว่ามันจะทำให้คุณเข้าไปอยู่ในโลกของดอกราตรีโลกของชาโลกของสิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนรวบรวมหลากหลายอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นคอมเมดี้ความดาร์กรับรองว่าเรื่องนี้มันจะมีทั้งความฟินแล้วก็หัวเราะและร้องไห้ไปพร้อมกับพวกเราอย่างแน่นอนพี่ปอนถามก่อนว่าพี่มีบทนี้นะมันดูเป็นหนูมากๆมันดูใช่หนูมากๆเพราะว่าหนูดูแบบใสๆแล้วก็อาจจะเป็นน้ำใสในแบบที่พี่ปอนเขาคิดไว้พอเปิดรายชื่อทั้งหมดที่เราจะได้เล่นด้วยได้ร่วมงานก็โหนี่มันเป็นเมกะแบบใหญ่มากๆเลยอะที่จะได้รวมตัว4นักแสดงหลักที่แบบคือคิวแต่ละคนอะหนูเชื่อเลยว่ามันยากจริงๆค่ะเห็นถึงศักยภาพของ Beyond Cloud ด้วยว่าเวลาที่ทำโปรดักชันทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโหมันเป็นงานที่หนูอยากเสพอยากเข้าไปในสื่อนั้นเพื่อที่จะเอาผลงานทั้งหมดให้ผู้ชมได้ดูอย่างมีคุณภาพมากๆอะหนูก็เลยแบบได้เลยพี่มาเป็นน้ำใสกันเถอะค่ะสวัสดีค่ะฟินสโรชานะคะรับบทเป็นน้ำใสค่ะเขาเป็น Sound Healing Therapist ค่ะก็คือเป็นนักบำบัดแหละที่จบจากอังกฤษก็คือเป็น
เป็นน้องสาวของพี่อาจแล้วทีนี้ก็เลยมาเจอกับพี่ปราณเหมือนเป็นลูกค้าแหละที่เราก็บำบัดเขาเราฮีลลิ่งเขาก็เลยทำให้น้ำใสได้เข้ามาพัวพันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเรื่องค่ะจริงๆหนูว่าน้ำใสเขาก็เป็นคนที่เฟรนลี่และสดใสร่าเริงแล้วเหมือนมีเสียงเพลงอยู่ในหัวตลอดเวลาทำอะไรที่แบบอาจจะเกินคนปกตินิดนึงเหมือนในเรื่องนี้จะแบบมืดมัวหม่นอะไรเงี้ยแต่ว่าความสดใสก็จะเกิดที่น้ำใสแต่ว่าเขาก็มีความรู้สึกของการเป็นมนุษย์อยู่ลึกๆที่แบบก็ชื่นชอบใครคนนึงหรือว่ามีความรู้สึกดีๆให้กับใครคนนึงได้เหมือนกัน โบให้เอามาให้ลูกร้อนนะคะ อะไรอะคะพี่อาโปใส่ผงเมล็ดราตรีในชาแน่ๆ ตอนที่หนูอ่านบทรีตูครั้งแรกใช่ไหมคะ หนูก็แบบโอ้ my god สนุกมากแล้วพอได้มาเห็นบทของตัวเองอะก็แบบว้าวน้ำใสหนูใส่จริงไหมคะนั่นแหละ หนูอ่านแล้วหนูก็แบบขอโทษนะอยากพูดว่าอยากตบน้ำใสมาก หน้ามอเขาบอกว่าน้ำใสหน้าตกมาก จริงเหรอคะน้ำใสไม่รู้สึกเลยว่าเป็นคนอย่างนั้นท้าทายที่สุดเหรอเป็นซีนสุดท้ายอ่ะซีนนั้นอ่ะท้าทายมากๆแล้วก็ความรู้สึกนั้นท้าทายมากๆใช้ร่างกายใช้พลังของความเป็นน้ำใสทั้งหมดที่แบบเฮ้ยเราคงไม่กล้าทำอะไรแบบนั้นแน่ๆในชีวิตแต่ว่าถึงจุดหนึ่งที่เราต้องมันเป็นความตายของคนแล้วอ่ะเพราะไม่เคยคิดว่าฟินจะใช้ร่างกายทั้งหมดในการเล่นได้ขนาดนั้นแล้วก็คือทุกคนเก่งมากแล้วก็ในซีนมันก็สนุกมากๆเลยค่ะว้าวก็ฉันจบ Sound Healing Therapy อะค่ะอันนั้นก็ชอบแบบว่าก็เฉือนกันไปเฉือนกันมาเหมือนกันนะกับแบบว่ากับพี่ปราณกับพี่มาลีพี่อิงฟ้าพี่อโปมันอยู่ในซีนแล้วมันก็สนุกทีมงานเราไม่ปล่อยเลยสักซีนอะ ทำให้มันแบบมีคุณภาพทุกซีนจริงๆ ลองใส่ดิ Oh my god Oh my god I'm born tomorrow เลยเพราะมาจากโลกอนาคต หนูว่ามันมีหลายเลเวลนะแบบว่ามันมีทั้งความสัมพันธ์ของตัวละครความดราม่าความคอมเมดี้แล้วก็หนูว่าเรื่องนี้มันครบทุกมิติของภาพยนตร์พี่เลยรู้สึกว่าถ้าใครได้ดูก็คงจะอินไปกับทุกๆตัวละครเพราะว่าทุกๆตัวละครเขาก็มีเหตุผลของเขาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็จะหลงรักในทุกๆชัปเตอร์ทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้นในหนังแน่นอนค่ะแล้วก็จะน่าจะฟูลฟิลไปกับเรื่องที่เรากำลังจะเล่าแหละเพราะว่ามันน่าจะไม่เคยมีปรากฏการณ์อะไรแบบนี้เกิดขึ้นฝากน้ำใสด้วยนะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะรักแล้วก็เอ็นดูน้ำใสนะคะอย่าลืมมา Sound Healing Therapy ด้วยกันบ่อยๆนะคะเจอกันค่ะ see you